3 ดอก4พูนอยู่ข้างในนะโอ้ยอยู่กอหญ้าโอ้ยข้างาใหม่ครับพี่น้องตัวล็อกตัวเล็กเล็กปวกก็ออกหกเนี่ยคือเอาหัวพี่น้องโอ้ยดอกตูมครับเนี่ยยังแง่งลงถือกันนี่เด็ดขาออกได้เด้อเอาเลยครับมือหนึ่งกับจับหญ้าตะเศร้าคือเก่าเหรอครับพี่น้องนี่ต้องลุยตะเศร้าครับอย่าไล่ตาเด้อพี่น้องอย่าไล่ตาเด้อบ่ชินแมนนี่ว่านนี่หลายๆท่านนี่หัวเลาะน้ำอยู่ว่าสันบางคนผัวจมให้พะนะจะเป็นบ้าที่หัวเลาะอยู่ผู้เดียวพะนะว่าแนะนำครับมึงกันหลายๆคนพี่น้องหามึงผู้เดียวแบ่งปันความห้าครับสวัสดีครับพี่น้องมาแจงออกมาแล้วอาจจะเป็นสูตรใหม่อย่าฝนมาลุยต่อเลยค่ะสวัสดียังเป็นทางการครับสวัสดีค่ะวันที่เท่าไหร่ล่ะ26กันยาครับ26 กันยา65แจ้งแล้วไก่สิเบิดไปย่างจนแจ้งซื่อโอ้กะแค่ชั่วโมงเดียวเองย่างชั่วโมงนึงว่ามันหน่อยๆเด้อเอาน้ำโอ้ยน้ำเดือดแนวอยู่พอโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะหลอกเป็นทางไหนมันเอาได้วะเดี๋ยวนี้ได้ตรงได้ไหมผักกูนี่เขาก็เอามาเหลวน้ำจักอันนี้บ่น้ำที่อีกดอกนึงเห็นแล้วใจเย็นอย่าพึ่งโทษนี่เอาเรื่อยๆครับพี่กัดมองเก่าเด้อพี่น้องเด้อปลาบั่นพื้นน้อยแล้วครับมาสั่มเป็นมือที่4แล้วไปเรื่อยๆอยู่ในผุ่มเล็บแมวอีพออีเมียดอกนึงก็ต้องคุ้มดอกมันยังคือมันอันนี้ไหมตีร่างกายปลายหักเขากับเด็ดออกแล้วเอาบ่เอาแล้วครับอยู่ในพงหญ้าครับงัดขึ้นดอกงามด้วยนี่พี่น้องดอกตึงครับดอกตึงดีสดจับตึกงัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเก็บเรื่อยๆอยู่ครับหอดมือที่4นี่บ่ตีแล้วพี่น้องออกห่างๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆพี่น้องนี่มองเก่ากับมองเก่านี่แหละน้ำห้อยเก่าครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับพี่น้องคือดอกใหม่เนาะโอ้ยคืออีหลีแล้วนี่ดอกดาวกระจายไหมพวกมันมักเสียงหลุดมากอีหลีมากน้ำริมทางก็มีอยู่นั่นแหละบางแนมันออกสุดแม่นครับบ่ท่านเบิดดิพี่น้องบ่ท่านเบิดครับบ่ท่านใดหน่อยนี่น้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่เอวเทปเค็ด
ให้มันแบบนี่ก่อน แม่นอื้อหือ ต้นคอย เหงาค่อยหน่อย ขนาดคอยยิบอยู่หนอ แม่นบ่เป็นหยังดอกเออเอาได้บ่ล่ะ ยังรุดจากกระเป๋า เสบียงนี่ว่า เรียงยากันยุ่ง จักว่าขนอิหยังมาแน่ที่พี่น้องว่ามันไปเข้าค่ายที่หาเห็นแตะละมือแตะละเว้นนี่ขนของมาวิ่งพอมันสิง่ายเงื่อนคนนี้ลังเถื่อเอา จะเป็นตรงใส่เสื้อผ้าย่านพ้นเปียกน้ำกระบองพอง เอามาเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งเครือใหม่เอาชัดแจ๋วแล้วเอา4 ดอกนี่ในเฟรมหมดเลยคนมาอย่าปากนะพี่น้องอย่าปากคนมาแล้วครับคนมาแล้วได้บ่ โอ้ยโล คนกสิมาย่างมาเลยใกล้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้บ่เดิมเอาบางดอกอาจสิบ่เห็นเด้อครับเด้อถ้าจะฝ่าเหยียบไปเด้อถ้ามันเหยียบเนี่ย ดูดิดูดิ มาคนเพิ่นเอาเฮ็ดปวกหมูไก่เป็นกะเพราติ ครับบอก อยู่จังได๋เพิ่นบ่มาจักเทื่อแม่อุ้มไปมุมอิ่มแม่ เนี่ยก็กลนมันตีโคตรกลนมันกัน โอ้โอ้แม่นแม่นแม่นคนมันลุยต่อเรื่อย คนครับเรื่อยๆเรื่อยๆเอาลุยดอกได้ก่อนดอกนี้สิ ๆใส่มือก่อนเลย เอา สมุดนี่ซอยเขาน้ำปลา เฮ็ดออกน้ำซอยที่นี่พี่น้องอยู่น้ำริมซอยไหมมันเป็นจังไงเอ้ยฮะ ตัวเทียนน้ำใบก็มี แม่นถมต้องถมปุ่นครับว่าท่านเบิดดิโอ้ยมาใหม่จากใบใหม่อหย่างเนี่ยเอาลุยเลยเก็บภาพนิ่งแล้วนั่น คุณมันบ่จ้า จะไปทวงเปิ้นเร็วๆจ้าผู้หนึงเอาเห็ดปวกยังไปทวงผู้เฒ่าขุดมันอยู่อุ้ย สูดยังวะ อุ้ย
นี่แม่ดอกนึงแม่บุ้ยผมเราว่ามันเห็น ไม่หักไหลหักไม่หน่อยหักไม่ใหญ่ ดึงขึ้นเลยดึงขึ้ ก็ นเล อื่ ย นว่าหักฝอย หัก เนาะ ฝอยหักฝอยรากฝอยจ้าจัดแจงสถานที่อีกครับพี่น้องใจเย็นๆครับบ่ทันเบิดไม่ดอกงามกักแท้ดอกใหญ่ปื๊ดขึ้นดอกเดียวดิขึ้นดอกเดียวเออคนเหยียบมันหักมาเลย เร็วๆดึงเลยไปเรื่อยๆครับเห็ดทางครับ มันเหมือนที่ซีแล้ว มองแน่มันก็อยู่จุดจุ่มมองแน่มันก็ นี่ครับพออีกหมู่หนึงแล้วครับ จุ่ม จุ่มโอ้จุ่มโอ้ยบ่บอกกระหูเราเห็นปากกระหูแล้วว่าจุ่มพุด ตัดแรงพี่น้องโอ้ยหัวขาดข้อขาด อุ้ยอันนี้ไหมคือเฮ็ดปวกเขาตอกแตกเนาะนี่เลยตอกแตกแท้ เอาลุย อยากสั่งให้ ดูสิตอกแตกดูสิตอบเต็บละเอาเบิดครับตะหลายเด้อพี่น้องเลย ถ้าก็บ่อยู่ฉีดก็ยังบ่อยู่จับปากสวยงามถมดอกว้าวอ๋อบานครับบานแต่ว่าดึงบ่ได้เด้ล่ะนี่ เปียกฝนบ้านเปียกฝน แบบหลายดอกอยู่ครับจุ่มนี้ก็ได้10 กว่า 20อยู่ แม่นบ่ แม่นถึงอยู่เขาได้ซ้ำนี่ครับกล้องแข็งดีอยู่ดิล่ะ แข็งดี นี่เขาบ่ได้ดอกต้น เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังยังถือว่าดอกเพิ่นโอเคอยู่ครับ เขาได้อยู่ มื้อนี้งดเต้นนะครับเด้อพี่น้องงดเด้ง เก็บเอว เจ็บเอว เดี๋ยวบ่แม่นนักดอกเดี๋ยวพี่น้องสิไหลน่ะกามข้างนี่เอาขึ้นบ่ได้เด้ แม่นบ่คันเพื่ออลังการตัวนี้นะมันอดบ่ได้เลย อดบ่ได้ครับเป็นกันทุกคนล่ะครับพี่น้องใจเต้นฮึบทุกคนน่ะ ยายปีนี่เก็บเฮ็ดปวกหยาดเจากข โอ้ อง ยถึงหัวใจสิวายเด้อนั่นยายปีนั่น เทิงหยาดเจากของถึงเฮ็ดปวกหมุนเบิดพุ่นน่ะหยาดเจากของ ญาติเจ้าของเอง มือซ้าย น่ะ มือขวาหยาดกันอยู่ เอามาเอาเฮ็ด เอานี่ ได้บ่ คมขืนเอา ตามจริงก็ได้เบิดนี่ล่ะอย่าว่าข่มขืน มันสิคิดไปไกลใบไม้ออกสิบังคับเอานี่ มาเมื่อวานนี่บ่เห็นครับพี่น้องแสดงว่าเพิ่นออกตอนกลางคืนตอนหัวค่ำนี่ โอ้ยเนาะสิได้เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นั่นแหละทั้งล่างง่ายนี่
ดอกแฉก บ่ท่านเบิดเด้อครับบ่ท่านเบิด โอ้ย โอ้ย จะเฝ้าเหนื่อยไปไหนเห็ดจ้า มันเป็นจังซี่ก็น่าสิเฮาให้เฮาพอตั้งแต่มื้อวานเนาะก็น่าสิออกตั้งแต่มื้อวานเอาครับเอาเลยนี่จะถามเรื่องแข็งบ่แข็งดีคือเก่าครับ ไปถึงน้ำที่แข็งบอกคันถึงน้ำห่อนนี่แข็ง ถึงน้ำเมียนถึงน้ำห้อนล่างนะแข็งแต่ว่าแกงแซ่บคือเก่า โอ้ย พี่ครับอีกรอบนึงพี่น้อง เขียดห่อง อย่าปาก ห้ามท่วงเสาะหาคือจังอันกลัวหอยเนาะ เขาหาบ่งว่าสิโผล่ขึ้นมา โอ้ยนี่หญ้าบัง งานแผลเลย อย่าบ้ายบ่ได้บายเธอดึงไปมันถึงมือ เขาใส่ถุงมือ ได้บ่ปั๊บอุ้ยเทินเลย เด็ดดอกเป็นจังไดโอ้ยอย่าเข้าไปหมองหกเลยเฮ้ยออกมา มากคักสันที่ไหนหมองหกหนึ่งพี่น้องพี่น้องมันหลุดมัน เขาโครงการ เขาคุกกัน เงี้ยเอาเลยหัวขายาวดีอยู่ตัวละ เงาอยู่คันขึ้นมานั่งกับเงาอยู่ โอ้นี่อันนี้ดึงบ่ได้เด่นเห็ดพวกน้ำแกง เก่งโกงโก้ไว้ก่อนเด้อไอ้โกงไว้ก่อน บ่เป็นหยังครับมือผมคำไว้อยู่มันมือบ่คำนี่พุ่งจูดินเลยเด่น ได้ห่อนแท้คือบ่ถาก่อน เอ้ยบ่ได้ทากันดิไปขยับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดอกใหญ่ดีอยู่พี่น้องไปครับรับชมกันต่อเนื่องไปเลยครับผม บอกแล้วมันอยู่หุกๆของว่าว่าทางเขาสิดูดี แม่นนี่ดีอ่ะ โอ้ดอกหาลบปีลบไปจังบ่เห็นเอาพ่อดูดมาหกๆหิน มาดึงได้บ่ดึงบ่ออกโอ้ ต้นนั้นบ่เอาดอกมันอันนี้แล้ว น่ะ มันเฒ่าแห้ง ไปสันไปเอาดอกพุ่นอุ้ยพุ่นดอกตูมพุ่น พูด เดี๋ยวขออนุญาตปิดช็อต อยากสบู่
ว้ายบ่ต้องห่วง นี่มันไหล ฝนตกเนาะเออ มันเปิดไฟเลย จางปางเลยมานี่ช่วงวะโอ้ยดอกงาม โอ้เมื่อยน้ำฮิตเลยพี่น้องฮิตเมื่อยคนกับเมื่อย มาหมู่บ้านคือบ่เห็น ออกแต่ออกตอนเขาไปวิดเลยมั้ง แม คือน ว่าเขาไปวิดปุ๊บเพิ่นอันนี้เลยวะโกน ออกห่างๆสำเนี้บ่ทีกันเลย โบจุ่มกันเลย ปุ่นอยู่ดอกหนึงอยู่ในปุ่นหลายดอกอยู่ครับ สองสาม อีหัวพี่น้องอีกแล้วเหยียบ เออเนี่ยของเครือยีล่มที่ว่าใดก็มีแห้งแล้วแหละ ว้ายแต่สำนีก็มันถือว่าดีแล้วเด้นี่ รุ่นนี้เขาเอิ่นว่ารุ่นจ้มขี่จ้มเหนียวเพิ่น อืม บ่ หลายๆท่านไปหาเนี่ยบ่ได้เด้อครับพี่ แม น้อง นเท่านั้นเพิ่นก็ได้เฮ็ดห่างๆ แม เด้ นนี่ถือว่านี่โชคดีดวงดีสุดๆแล้วเด้นี่ เท่านั้นเพิ่นก็ได้เฮ็ดสมาธิสมาป้ายแบบห่างแน่เท่าแน่จังซี่ก็ยังอันนี้เนาะก็ถือว่า อุ้ยอีพอ เนี่ย ออกหมองหกอีหลี เพิ่นบอกแล้วว่าให้ดูดเจ้าก็บ่เชื่อพูด ชื่อแปลนหมดแล้วมึงมาสมถางปลาเอาออกมาพุ่นอยู่ข้างในก็หลายดอกอยู่ครับ อืม ข้างในหกได้ดิไม่หลุดมาร ถกระซามหมอเขาบ่เห็นเฮาหมู่เฮาดีอยู่น้ำกลุ่ม มึงเอานี่แหละอยู่หมองมึงสี่เลยพี่น้อง จุนสูงผู้ใดล่ะอย่าบอกเด้อน้ำหอดโอ้ยหัวหักหัวหอ จั ด บพลิกไปพลิกมาพี่ โอ้ยเสียงยังเดี๋ยวเก็บดอกน้ำขาเจ้าก่อนนี่ อุ้ย นี่เต่าถอย ถอย โอ้ยตายกูไม่ใช่ว่ะเฮ้ยหัวตำรวจเจ้ากันยังติดเหาะขี่แปะมาแล้ว นะ ได้ช็อตละดอกครับเพราะว่าเพิ่นอยู่ห่างกัน อุ้ย ใช่ละดอกตูมโอ้พุ่นดอกตูมของแม่ ไหตุ่มมันเป็นบ้าน พุ่นเออ ไหตุ่ม พุ่น เดี๋ยวหาบ่งเสียมสีลงสีเขาก็บ่มี ตะภาพก็ได้ภาพแนวสูงเกิดมึงเอาโลดรุดยากครับ อุ้ยตัวนี้เป็นเขาตกแตกล่ะ ไม่เป็นหยังกับเป็น รูดเอาเฮ็ดมันนี่เมื่อยแห้งพี่น้อง เมื่อย บุกค่าเครือ เครือกับเครือหนารุดยากขนาดครับเอานี่ละมุมนี่ละ โซหาไม่อีนูนเอ้ย มุมนี่ภาษาใจ มันต้องจังสี่ ไปหอนมันเด้อสิพา ฮ ไป อดเป็นจังสีบ่ฮอด สิพาไป ฮอดบ่ทุกดอก อาบน้ำอุ่นพาไปอาบน้ำอุ่นมันไม่น้ำดอก อ่ะถ้าเห็ดถามขึ้นเลยท่านมัน ว่า อาบน้ำอุ่นเราสิได้ลงหมอบ่ อาบแล้วเธอเดียวบ่ทานสิว่าติเนาะ เขาบ่อยากลงบ่ท่านได้ลงดอกก็สิอยู่ในห้องเย็นก่อนเย็นๆบ่ได้ฮ้อนน้ำหมู อุ่นแล้วไปเย็น อุ่น หนาวก็ปิดไว้ก่อน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพี่น้อง ลุยเลยครับเพื่อที่สาดภาพมุมกว้างให้พี่น้องได้เบิ่งว่าหมุนซ้ำใด ทั้งเครืออีหยังเกาะเครือมะกล้วย เพื่อ จักเครืออหย่างแน่ทั้งเครือมะกล้วยเครือมันเครือสัมปะปีสัมปะปุยนี่แหละครับหกจังสี่ล่ะนี่
มึงที่เราหนันทางยางมาก เกือบเต็มตาเลย เกือบเต็มแล้วครับเมื่อมันเต็มแล้วเต็มแล้วล่ะ มัน เอาไปเราออกขวาจอไปเลย มาโอ้ย เอา โอ้ดูดมาจนหอดแล้วครับพี่น้องพูดยังมีมนต์เขาไปอีกอยู่พูดขาอยู่นั่นแหละ อุ้ยพอ ขาอยู่นั่นแหละเฮ้ยมันจะสิเห็นสุดอกสุอันเอา เป็นคำอุทานเด้อพี่น้องของขอโทษขออภัยหันเบาบ่มวนจอนดอกเมื่อยเลยมือนี้ทอดละหดครับหาเห็ดปวกทอดละหดอีหลีมือนี้ เดี๋ยว ได้เอา โอกาสอีกบุกกี่มือเฮ็ดปวกนี่บ่เนี่ยมืออื่นอาจจะเป็นมือสุดท้ายก็ได้ บ่ เราก็ล่อพักอีกจัก3 มื้อ2-3 มื้อ มันก็สิไปทางใหม่ แม่นครับ หา ก็สิเปลี่ยนเฮ็ดนั่นแหละเอาง่ายๆเปลี่ยนบรรยากาศครับเพราะเฮ็ดปวกว่าแม่นว่าเพิ่นสิออกอยู่ตลอดเด้ เพราะว่าช่วงนี้ทั้งไปทางโพนสายก็ บ่ได้แล้ว น้ำท่วมถนน แม่น ขาดเนาะ ออก ค่ะเนาะคัน ออกข้าวแล้ว หลายๆช่องผู้แน่เพิ่นก็ ครั เห็ บ นอยู่หลายๆ จังหวัดศรีสะเกษครับอำเภอราศีสไลย ถนน เส้นโพ้นทรายราศีครับ ขาด ถนนพนังกั้นน้ำขาดแล้วพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อผ่าน แม่น คลิปไปนํกันเฮาชาวไทย แม่น สู้ๆค่ะพี่น้อง นั่น บ่คิดบ่ฝันได้ว่าทางภาคอีสานนี่สิน้ำท่วมถนนขาดอีหยังจังซี่ ปีนี้คักอีหลี ปีนี้คักแห้งเลย ฝนนี่บักสนิทว่าอุ้ยจนนี่เด็ดออกหนึง ว่าพ่อปานใดก็บ่พ่อ ใบไม้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ก่อน เอาตัวนั้นก่อน โอ้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อครับกับบ่แม่นแต่ภาคอีสานกรุงเทพกันนักคือกันครับ อยุธ ก ยา รุงเทพยุทธยาปทุมนนท์อู้หลายครับหลายจังหวัดอยู่สู้ๆครับ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน อีกจังน้อยก็ฮ้อนแล้วล่ะครับอดเอาพี่น้อง หนาว โอ้หนาวไหมล่ะ คันออกท่านเฮาหมู่บ้านน่ะพอดีเป็นสาวสิ่งไปนำกันกับคนหานี่แหละ นะ อ สาวซิงพร้อมนั่นนะ ย่องจะคล้องกับเป็นน่ะ สิ่งสำหรับอายนั่นแหละจ้าไป ไป นี่ก็โอ้ยวิญญาณหยาเลย ขามฟังครับลุยขามฟังนี่แหละครับพิกัดมีหลายๆท่านถามอยู่ว่าจอดรถบางไหนจอดรถศาลาครับศาลาถ่ายปลานี่อันนี้ริมทางบ้านระเวียงได้นี่ไปหกครับไม่ต้องห่วงบอกเรื่องหกนั่นหกแห้งต้องใจถึงอีหลีครับอ๋อ ขามากกับมาพอเลยค่ะพี่น้อ ขาง มทางมากกับพ่ออีกแล้วครับ เก็บดอกงูว่าไง แม่นเพิ่นห้าง หุ่นตัวนี้กับเปื่อยไปและก็มีเฮ็ดติ่งมักเสียงรถอีหลี ไม่เห็นมวนได้เสียงรถ อ๋อ ไล่ไปเทือละดอกครับนั่นดอกหนึงเอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อนเกือบเป็นเหยียบ เออ มึงที่ล่ะ อุ้ย อยู่ปลายรองเท้าบูดพอดีดอกตูมสำอีพอมันนี่พี่น้องถอยมากครับ รับชมทีละดอก เอาดอกนี้ก่อนใจเย็นเอาไปทางไหนเนาะหลายๆเนี่ยเด้อ นี่ดอกตูมครับ จัดเลยแท่งหรืองัดขึ้นบ่ได้ติเฮ้ย มันอันนี้แหมมันบ่ขืนมันค่าหัก มันอันนี้ ฝยมันค่าหักฝอยกุ้งใหม่
นั่นเห็นว่าซั่นน่ะก็รุดแล้วดึงออกเลยมันอ่า โอ้ยเทคนิคเขาเคลียร์นั่นแหละที่ อ่า คอยแสะนั่นแหละ เอาเลยครับใส่ละดอกเห็ดโอ้นั่น โอ้ยเหนื่อย เอา โอ้ยอือ น้ำเอาเบิดคือเก่าหั่นล่ะ สำนี่แหล้วค่ะพี่น้องมันหมานเติบอยู่พอได้กินได้อยากอยู่เพิ่นแต่พอได้กินพุ่นแหละลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ เด้อยังเขาวแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนบ่แน่อาจสิหาต่อค่ะพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แล้วครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมเด้อครับเด้อทุกๆพื้นที่เลยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ